มันดนี่พี่สายต้องทำอย่างนี้พี่สายต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยระวังมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆคุณตาเรียกคุณตาคุณตา ำปลา คุณตาคุณตาตาทอง ปลาทอง ตาทอง อ้าปาก บ๊อบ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  มันมีอะไรด้วยอ่ะอันนี้มันมีอะไรด้วยอ่ะ มันมีวุ้น วุ้นเหรอ วุ้นวุ้นวุ้น แล้วเขาไม่ เขาไม่เขาวุ้นหัวโตนี่ไงดูดิดูหัว วุ้นกิน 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 วุ้นกินมีกี่ตัวพี่ยุมีกี่ตัวนับดิ ปากมันออกไม่ได้ ปลามันออกไม่ได้ไง ไอ้อยู่ในน้ำมันติดอยู่ในน้ำมันออกไม่ได้อะออกไม่ได้ดูได้